สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าสายพามาชมบรรยากาศทะเลตามเคยนะคะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะโมลีนมาช่วยกันก่อสร้างก่อนนะมาเดินเลาะหาดก็เห็นภาพบรรยากาศสวยอดใจไม่ไหวเลยถ่ายรูปมาให้เพื่อนชมนะคะวันนี้ค่ะคลื่นแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะดูภาพบรรยากาศนะคลื่นแรงมากเลยเห็นไหมคลื่นแรงมากเห็นไหมคะได้ยินเสียงคลื่นทะเลคลื่นทะเล